วัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้กับช่องไม่ได้กินแซ่บนี่ค่ะวันนี้จะพามากินก้อยเนื้อนะคะนี่ค่ะผักเครื่องเคียงก็มีผักกาดถั่วฝักยาวแตงกวาแล้วก็มีปลาหมึกแห้งนี่ค่ะข้าวเหนียวคำใหญ่ๆไปเลยเนาะต้องขอโทษขอไปคนที่ไม่กินดิบด้วยนะคะกินเว้นวันว่าได้เลยนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ไม่ได้ใส่เลือดเยอะนะคะปลาหมึกแห้งอร่อยจ้ะตกปลาหมึกแห้งก็อร่อยจับจ้ะติดใจปลาหมึกแห้งมากกว่าก้อยนะวันนี้
วันนี้สงสัยอาหารสิงโตจะแพ้อาหารทะเลแห้งเนาะติดใจปลาหมึกมากกว่าวันนี้อร่อยเด็ดเราไปคู่กันวันนี้อาหารสิงโตแพ้อาหารทะเลแห้งเนาะเดี๋ยวก็ไปคั่วคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามารับชมช่องมณิกินแซ่บยังไงก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ